ช่างเก่งซ่อม iPhone iPad บ่อวินนะครับคลิปนี้ผมพามาดูวิธีหรือขั้นตอนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ AirPods 2นะครับขั้นตอนเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับเปิดตรงก้นมันออกนะครับแล้วก็บัตรกีคู่บวกลบแล้วก็ดึงแบตออกนะครับผมอันเก่านะแล้วก็ใส่อันใหม่กลับเข้าไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับบัตรกีคู่บวกลบแล้วก็ปิดกลับเข้าไปแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเชื่อว่ายังมีลูกค้าหลายคนนะครับที่ไม่รู้ว่าตัว AirPods เนี่ยสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับใครที่เจอปัญหาอยู่ว่าต่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับสัญญาณขาดหายนะครับหรือใช้แป๊บเดียวแล้วก็หมดนะครับผมสามารถปรึกษาได้นะครับผมขอบคุณครับ